ครับตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยครับอย่างรุนแรงเลยนะครับนี่ครับสันติแตกแล้วนะครับปลานินครับใส่งามๆครับI walk around like that nigga. Finger on the trigger. If a nigga wants some smoke, I let it drop and eat his liver. I came with the 38, I'm leaving with a body. If he try me, don't stop me shooting up the big body. I walk around like that nigga. สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมหมูบุญชินะครับในช่องหมูบุญชิแอดเวนเจอร์ชาแนลนะครับหลังจากที่ห่างหายไปเป็นเดือนนะครับก็ได้มาออกคลิปแล้วก็ได้ทำคลิปลงมาให้ FC ได้ดูกันนะครับเนื่องจากติดภารกิจหลายอย่างนะครับงานด้านงานนะวันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้หยุดงานจะออกคลิปตกปลาครับในวันที่พายุโนอึนกำลังมานะครับวันนี้เราจะไปนอนกันกลางคืนครับท่ามกลางสายฝนครับชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับเราไปติดตามกันเลยนะครับไปลุยนี่นะครับวันนี้เรามากันแก๊งสามชานะครับมาดูชมหน้านะครับช่างมอมมาครับสายร้อนนะครับสามชาไอ้นี่สายนอนนะครับนอนตลอดวันนะครับนี่3 คนนะครับลุยสายฝนกันนะครับวันนี้นะครับฝนทำอะไรผมไม่ได้หรอกนอกจากเมียโอ้โหตอนนี้ก็มาถึงอ่างแล้วนะครับอ่างแม่กัวอำเภอสุปามนะครับไหนว่าเปล่าพุ่นคะโอ้ยฝนตกหนักเหลือเกินครับนี่เบียบนหน้าจัดถ่ายได้แล้วครับคืนนี้นะครับเสาไฟพุ่นมาไม่ได้ตอนนี้ฝนตกมาถึง จะได้มา เดี๋ยวก็จะตั้งครัวตั้งอย่างก่อน ไม่กล้ากับเปิดไฟถึงละ เนี่ยเนี่ย ถึงแล้วครับเดี๋ยวรอชมนะครับครับตอนนี้ก็ลงเบสลงอย่างเรียบร้อยแล้วครับผลยุดละลองจอมพอมาคืนพอปลาจะกินก่อนนะครับนะครับก็จะพอมีการนานนะครับนี่นะครับนี่ข้างๆนี่นะครับสันตินะครับสายเป๋านะครับข้างๆนะครับหมื่นน้อยนะครับขออภัยนะครับตีบอลได้เห็นนะครับบรรยากาศต่อได้นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสปลากินก็จะถ่ายให้ดูนะครับแต่ถ้ามีเดี๋ยวค่อยจะตัดไปพระเจ้าเลยโอ้ครับตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยครับอย่างรุนแรงเลยนะครับอากาศเช้านี้ฝ่าหมอดินเลยครับตีขยับเก้าอี้ครับ2 รอบแล้วครับน้ำขึ้นครับอากาศรอบๆอ่างนะครับบ่มีสักคนครับมาชมผลงานต่อไปนะครับครับตอนนี้เวลา6 โมงครึ่งแล้วนะครับหลังจากฝนหยุดแล้วครับก็นี่นะครับผลงานตะคืนนะครับตะเพียนเบอร์อุ้ยเฮ้ยอุ้ยเกือบได้คลิปเด็ดแล้วครับนี่ผลงานตะคืนนะครับตะเพียนเบอร์ครับโอ้น้ำขึ้นเร็วขนาดครับนี่ครับสันตินะครับสายร้อนโอ้โหเป๋าสายนอนนะครับนี่บรรยากาศครับไม่ได้นอนเลยครับไม่ได้นอนมากันทำไมโอ้โหบรรยากาศรอบๆนะครับตะกี้บรรยากาศฝนตกถ่ายดูกันแล้วนะครับตรงนี้ผมงั้นจะเป็นจะได้นะครับตามชมกันต่อไปนะครับผมตอนนี้มีสายหลอนตัวบ้างคน1 คนครับเจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่นนี่ครับมาแล้วลูกไหนมาครับนี่ลูกแปะมาครับโอ้โหหนังรักน้ำพ่อมันครับมองฮอตนะครับพอดีนะครับบรรยากาศสวยงามขนาดครับอ่างไม้กวะเบอร์สุปับจังหวัดลำปาง
ปิดเก้านะครับน้ำบสวยแล้วนะมานี่นะนะครับสันติแตกแล้วนะครับปลานินครับใส่งามๆครับ ใส่เด็ดเดียวครับ โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยเยหาว่าแล้วเนี่ยมันผสมสักสีเนี่ยมันผสมสักสีหน้าไก่พอเห็นหน้าไก่ เหม็นนะเธอ นะครับเป็นการทำความสะอาดอ่างนะครับโดยการตักขี้โคขึ้นนะครับนายเหลือเกินครับจำไม่ได้แล้วครับปัสสะกองบาเล่บาเล่นเลย แดดแล้วนะครับวันนี้แดดแล้วนะครับวันที่20นะครับเดือน9นี่ ครับทุกซ่อมในตัว ครับอุปสรรคของเขาตอนนี้ก็คือนี่เลยนะครับนี่นะครับน้ำก็ขึ้นเร็วขนาดครับเป็นเมตรแล้วนะครับนะครับหน่วยกล้าตายของเราไปซ่อไม้มาแล้วครับ ถ่ายคลิปได้อะ อ๋อถ่ายคลิปเพื่อหัดผู้ชมมาครับอุตส่าห์ตากแดดตากฝนตกห้ำมาถ่ายคือเพียผู้ชมเลยนะครับ I love you. ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เลยนะครับบรรยากาศครับมีหน้าตักตกป่าหลายท่านมาแล้วนะครับน้ำก็ขึ้นโคก็หนักนะครับแต่คืนฝนตกหนักขนาดนะครับ แต่ตอนนี้บ่ตกแล้วครับเป็นจะได้ติดตามต่อไปนะครับเบ็ดนี่ครับผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับ แก้ปัญหาแล้วครับว้าวไม่ซาวมาแล้วครับกันนะครับกันล้างน้ำครับนี่ครับนี่ครับแจ๋ว ตบมือให้หน่อยครับ น่ารักกันเลยน่ารักกันเลยนี่นะครับ ดึงแหวนใส่นั่นพอละ นี่แจ๋ว โอ้ร้อนนี่มาทำไม นี่พอสมหน้าครับผู้กล้าของเราครับเหนื่อย
ครับ ตอนนี้ก็เตียงละทำกับข้าวกันกันหนึ่งเขาครับข้าวหนึ่งนี่อะแกงขั้วงอน้อยนะครับ ตอนนี้ครับสมหน้ามือซอยเลยเรียกได้การนะครับ ซอยจีนหนึ่งเดียวครับ ขอเต้นแน่ เดี๋ยวรอพี่แกงมีนี่แหละเมนูแกงขั้วงอน้อยนอกสถานที่นะครับขึ้นกับตาขูดขึ้นหูครับบรรยากาศแตกๆเลยนะ ยาวไปเปล่าใส่น้ำมันเข้าไปแล้วครับได้ก็พี่มาขึ้นเนาะ พริกครับ โอ้เดี๋ยว พริกหมูซาซี่นะครับ สั่งได้ไหมเนี่ย สนใจซื้อหมูน้อยมาครับเดี๋ยวแกงหมูน้อยป่าเอียนป่าไหลได้หมดนะครับผมผัดน้ำพริกให้หอมก่อนนะครับพริกหอมแล้วครับหมูน้อยครับใส่เลยเข้ากันนะครับอยากให้ทำเมนูอย่างนอกสถานที่คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวถ้าทำได้ก็จะทำคลิปต่อไปอาจจะทำเมนูตีครับผมคอมเมนต์มานะครับเข้ากันละร้อยฝาไว้ครับครับสุกแล้วครับนี่ใส่ผักใส่พริกเรียบร้อยพร้อมรับประทานพิกัดเลย น้ำเท่าไหร่ครับ เอาละครับกินข้าวตอนด้วยกันเด้อน้อยครับ อร่อยมาก เยอะครับ กี่ชั่วโมงก่อน ตอนบ่ายโมงครับตอนนี้2:30นะครับตกหำแล้วครับฝนอ่ะหลังจากแดดมาครึ่งวันนะครับ ชุ่มช่ำกันทั่วหน้านะครับตอนนี้ปลากันยังเหมือนเดิมครับพวกกินครับ โนอื่นมาแล้วโนอื่นบรรยากาศฝนตกนะครับชิวๆนะครับลมแรงมากเลยครับมาแล้วครับน้องฝนขออนุญาตเก็บกล้องกันนะครับฝนแห้งเหลือเกินโอ้ยครับตอนนี้ครับมาเอาบรรยากาศสวยงามมาฝากท่านผู้ชมนะครับลุ่งกินน้ำผิวน้ำเลยนะครับสวยงามมากครับ วันนี้น้ำขึ้นครับปลาได้ ก็ไอ้นี่ก็ถ่ายคลิปเหมือนกันนะครับ
พอแล้วครับ ลุงกินน้ำนะครับ แต่ปลาบุกินเบ็ดนะครับวันนี้ ถ้าเจอลุงนี่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ครับ Okay. ฝนตกแดดเนาะครับ ไม่ได้เห็นเหมือนกันนะ ครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับกับ1 วัน 1 คืนห่างไม่กว่าอำเภอสุกปราบจังหวัดลำปางนะครับก็ได้บรรยากาศแท้ๆถึงฝนถึงแดดถึงครบชุดของหมายธรรมชาตินะครับ แต่ก็มวนดีครับผมธรรมชาติเนี่ยก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากนะครับเดี๋ยวมาพอผลงานนะครับ 1 วัน 1 คืน คือก้อย นี่ครับนี่ครับ นี่1 ตัวครับก็ไม่เยอะนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วป้ากันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ ร้อนหนา